ในปี 1958 เครื่องบินบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ทะยานขึ้นเพื่อภารกิจฝึกซ้อมแต่การชนกลางอากาศส่งผลให้ระเบิดลูกนี้ต้องถูกทิ้งลงสู่ท้องทะเลและจมหายไปตลอดกาลเวลาล่วงเลยไปจนกระทั่งผ่านมา 67 ปีแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าระเบิดนี้อยู่ที่ไหนอีกทั้งยังมีปริศนาเกี่ยวกับระเบิดลูกนี้อีกหลายประการที่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้คลิปนี้อับดุลไททูบได้นำเรื่องราวของปริศนาระเบิดนิวเคลียร์ความลับที่ถูกฝังไว้ใต้เกาะไทบีรัฐจอร์เจียปริศนาจากสงครามเย็นที่ยังคงไร้คำตอบมาฝากกันครับสนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจาก Lenso สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครบจบในที่เดียวพร้อมทางเลือกสบายๆด้วยการผ่อนรวมกับตัวรถได้โดยไม่ต้องจ่ายเต็มก้อนสะดวกสุดๆไปเลยครับ1. การซ้อมรบในปี 1958 ค่ำคืนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 1958 ณ ฐานทัพโฮมสเตดแอร์ฟอร์สเบสในรัฐฟลอริดาเครื่องบินทิ้งระเบิด BC-7 Stratojet ของกองทัพอากาศสหรัฐได้เดินเครื่องทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อปฏิบัติภารกิจฝึกซ้อมจำลองการโจมตีเครื่องบินนี้บรรทุกระเบิดปรมาณูมาร์ค 15น้ำหนัก 3,400 กิโลกรัมยาว 3.7 เมตรไว้ด้วยเพื่อจำลองสถานการณ์การรบจริงสำหรับฝึกฝนการปล่อยและการจัดการกับระเบิดที่มีน้ำหนักมากและอันตรายได้แต่ในระหว่างภารกิจนั้นจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อเครื่องบินขับไล่ F-86 Sabre ภายใต้การบังคับของร้อยโทคลาเรนซ์ สจ๊วตพุ่งเข้าชน BC-7 อย่างจังเนื่องจากเรดาร์ไม่อาจตรวจจับ BC-7 ได้อย่างทันท่วงทีทำให้ปีกซ้ายของ F-86 ขาดตัวเครื่องหมุนเคว้งไร้การควบคุมแต่โชคชะตายังเข้าข้างเพราะร้อยโทคลาเรนซ์ สจ๊วตสามารถดีดตัวออกจากเครื่องบินได้ทันเวลาและร่อนลงสู่พื้นโลกโดยร่มชูชีพอย่างปลอดภัยแต่สำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิด BC-7 และลูกเรืออีก2คนต้องเผชิญกับสถานการณ์อันตรายเพราะถังน้ำมันของเครื่องบินได้รับความเสียหายหนักพันโทฮาวเวิร์ด ริชาร์ดสันผู้บังคับบัญชาจึงตัดสินใจทิ้งระเบิดมาร์ค 15 ลงสู่ทะเลที่ระดับความสูง 7,200 ฟุตขณะที่บินด้วยความเร็ว 200 นอตเพื่อลดน้ำหนักและป้องกันการระเบิดหากเครื่องบินตกระเบิดปรมาณูขนาดยักษ์หลุดออกจากตัวเครื่องกระเด็นลงสู่ผืนน้ำใกล้เกาะไทบีรัฐจอร์เจียและจมหายไปโดยไม่มีใครสังเกตเห็นถึงการระเบิดอย่างไรก็ตามฮาวเวิร์ด ริชาร์ดสันสามารถนำเครื่องบินลงจอดได้อย่างปลอดภัยที่ Hunter Army Airfield พร้อมทั้งยังช่วยชีวิตลูกเรือทั้งหมดไว้ได้เรื่องราวนี้ทำให้เขาได้รับเหรียญกล้าหาญ DFC หรือ Distinguished Flying Cross 2. การหายสาบสูญไปตลอดกาลของระเบิดไทบีเพียง1 วันหลังจากระเบิดปรมาณูมาร์ค 15 หลุดออกจากเครื่องบิน BC-7 และจมหายไปในท้องทะเลใกล้เกาะไทบีปฏิบัติการค้นหาเก็บกู้ระเบิดได้เริ่มขึ้นทันทีกองทัพเรือสหรัฐระดมนักดำน้ำกว่า100 คนพร้อมใช้เรดาร์มือถือโซน่าและการลากสายเคเบิลเพื่อค้นหาระเบิดที่หายไปในบริเวณที่เรียกว่าวัดซอซาวอ่าวในรัฐจอร์เจียใกล้เกาะไทบีการค้นหาดำเนินต่อเนื่องเกือบ10 สัปดาห์แต่แล้วในวันที่ 16 เมษายน ปี 1958 กองทัพได้ประกาศยุติการค้นหาโดยที่ระเบิดยังคงหายไปอย่างไร้ร่องรอยกองทัพอากาศเชื่อว่าระเบิดขนาดยักษ์นี้น่าจะฝังตัวอยู่ที่ใต้ตะกอนหนาที่ยากจะเข้าถึงใกล้ชายฝั่งเกาะไทบีและเลือกที่จะไม่ดำเนินการกู้คืนเนื่องจากประเมินว่าการทิ้งไว้ให้ถูกฝังใต้โคลนจะปลอดภัยที่สุดซึ่งทำให้ระเบิดปรมาณูมาร์ค 15 ถูกเรียกในเวลาต่อมาว่าระเบิดไทบีแต่เรื่องราวนั้นไม่ได้จบลงแค่นั้นเพราะหลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์หน่วยงานชายฝั่งจอร์เจียรายงานว่าพบเรือดำน้ำโซเวียตซุ่มอยู่ในน่านน้ำใกล้เคียงซึ่งในยุคสงครามเย็นที่ตึงเครียดเช่นนี้สหภาพโซเวียตที่ประสบความสำเร็จในการทดสอบระเบิดไฮโดรเจนตั้งแต่ปี 1953 หากได้ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์อเมริกันที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานจะเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ด้านข่าวกรองแต่ก็มีการสันนิษฐานว่ากองกำลังโซเวียตไม่พบระเบิดเช่นกันหรือหากพบก็เลือกที่จะเก็บเงียบไม่เปิดเผย
หลายทศวรรษต่อมาความพยายามค้นหาระเบิดยังไม่หยุดลงเนื่องจากปี 2001 มีการสำรวจพบรังสีสูงผิดปกติถึง 7-10 เท่าของระดับปกติที่ระยะ 1 ไมล์นอกชายฝั่งเกาะไทบีจุดที่หลายคนเชื่อว่าระเบิดไทบีฝังตัวอยู่ใต้ตะกอนหนาจึงนำไปสู่การตรวจสอบและปฏิบัติการค้นหาครั้งใหม่ในปี 2005 ของกองทัพอากาศและกรมทรัพยากรธรรมชาติจอร์เจียแต่ผลลัพธ์ยังคงเป็นศูนย์เพราะจากการศึกษาพบว่ารังสีนั้นมาจากแร่โมนาไซต์ตามธรรมชาติไม่ใช่ร่องรอยของระเบิดไทบีและการตรวจสอบล่าสุดในปี 2007 โดยกรมทรัพยากรธรรมชาติจอร์เจียก็ยืนยันว่าไม่พบการปนเปื้อนรังสีผิดปกติในแหล่งน้ำ 3. ปริศนาแคปซูลพลูโตเนียมของระเบิดไทบีพลูโตเนียมธาตุโลหะกัมมันตรังสีที่มีเลขอะตอม 94 ที่เมื่อถูกชนด้วยนิวตรอนที่เคลื่อนไหวช้าๆนิวเคลียสของมันจะแตกออกปลดปล่อยนิวตรอนจำนวนมากจนก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์ที่ไม่อาจหยุดยั้งได้โดยเฉพาะพลูโตเนียม 239 ที่มีพลังมหาศาลพอจะเปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้กลายเป็นเท่ามันคือหัวใจของอาวุธนิวเคลียร์ที่มีพลังทำลายล้างที่มนุษย์สร้างขึ้นระเบิดไทบีที่สูญหายไปในท้องทะเลใกล้เกาะไทบีเมื่อปี 1958 ถูกออกแบบมาให้มีศักยภาพในการปลดปล่อยพลังงานได้ถึง 3.8 เมกะตันมากกว่าระเบิดแฟตแมนที่ฆ่าชีวิตผู้คนในนางาซากิเมื่อปี 1945 ถึง 190 เท่าภายในตัวมันบรรจุวัตถุระเบิดทั่วไป 180 กิโลกรัมแร่ยูเรเนียมเสริมสมรรถนะและที่สำคัญที่สุดคือมันมีแคปซูลนิวเคลียร์ที่มีพลูโทเนียมซึ่งเป็นตัวจุดชนวนปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่รุนแรงระดับทำลายล้างแต่แล้วประเด็นนี้กลับยิ่งซับซ้อนขึ้นว่าแท้ที่จริงแล้วหัวรบนี้ติดอาวุธนิวเคลียร์จริงหรือไม่เพราะจากเอกสารของสภาคองเกรสในปี 1966 ระบุว่าระเบิดไทบีเป็นอาวุธสมบูรณ์พร้อมแคปซูลพลูโทเนียมและเป็นหนึ่งใน2อาวุธที่หายไปพร้อมตัวจุดระเบิดที่ทำจากพลูโทเนียมแต่ทว่ากองทัพอากาศสหรัฐยืนกรานว่าระเบิดไทบีที่สูญหายไปนั้นไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์จริงมันเป็นเพียงระเบิดฝึกซ้อมแคปซูลนิวเคลียร์ถูกถอดออกและแทนที่ด้วยฝาครอบตะกั่วธรรมดาเพื่อให้ปลอดภัยในภารกิจจำลองการโจมตีอีกทั้งยังมีคำยืนยันจากพันเอกฮาวเวิร์ด ริชาร์ดสันผู้บังคับบัญชาในเหตุการณ์นี้เสริมว่าระเบิดไทบีมีเพียงวัตถุระเบิดทั่วไปที่อาจระเบิดได้เมื่อกระทบพื้นแต่ไม่สามารถก่อให้เกิดหายนะนิวเคลียร์ได้ซึ่งก็ขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงกับเอกสารสภาคองเกรสที่บอกว่าระเบิดไทบีเป็นอาวุธนิวเคลียร์เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความซับซ้อนและความไม่โปร่งใสในการจัดการอาวุธนิวเคลียร์ในช่วงสงครามเย็นรวมทั้งมันได้กลายมาเป็นความเสี่ยงที่ยังคงค้างคาเกี่ยวกับอันตรายของอาวุธนิวเคลียร์จากผลพวงของสงครามเย็น 4. ผู้พยายามไขปริศนาระเบิดไทบีกองทัพอากาศสหรัฐออกมาประกาศอย่างหนักแน่นว่าระเบิดไทบีที่สูญหายไม่ใช่ภัยคุกคามหากระเบิดยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์และไม่ถูกรบกวนวัตถุระเบิดภายในจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆมันไม่มีพลูโทเนียมไม่มีพลังทำลายล้างความเสี่ยงที่แท้จริงเพียงอย่างเดียวคือการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมจากโลหะหนักเมื่อระเบิดผุกร่อนไปตามกาลเวลาเดเร็ก ดุกนักบินกองทัพอากาศสหรัฐที่เกษียณอายุแล้วเป็นผู้ที่เริ่มการค้นหาระเบิดไทบีด้วยตัวเองหลังจากที่เขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุในปี 1958 และเป็นผู้ตรวจพบการแผ่รังสีที่สูงกว่าปกติในพื้นที่ที่เขาคาดว่าระเบิดอาจจะอยู่อย่างไรก็ตามการค้นหาของเขาไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากกองทัพอากาศสหรัฐซึ่งยืนกรานซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าระเบิดไทบีเป็นแค่เปลือกโลหะฝึกซ้อมที่ไร้พิษภัยเดเร็ก ดุกเขียนหนังสือชื่อ Chasing Loose Nuke ที่เนื้อหาเกี่ยวข้องกับการค้นหาระเบิดนิวเคลียร์ที่หายไปซึ่งรวมถึงเรื่องราวของระเบิดไทบีโดยมีเป้าหมายที่จะค้นหาระเบิดพร้อมทั้งเรียกร้องให้กองทัพอากาศรับผิดชอบในการกู้คืนระเบิดที่ถูกลืมนี้แต่ทว่าจนถึงทุกวันนี้ระเบิดไทบีก็ยังไม่เคยถูกพบอย่างไรก็ตามท่ามกลางความโกลาหลต่างๆมีคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าเรือดำน้ำโซเวียตอาจจะแอบเข้ามาในน่านน้ำและนำระเบิดนี้ไปแล้วอย่างเงียบเชียบอีกทฤษฎีหนึ่งชี้ว่าระเบิดอาจถูกฝังลึกเกินลงไปในตะกอนจนเครื่องมือใดๆก็ตรวจจับไม่ได้หรือบางทีธรรมชาติอาจทำลายมันไปแล้วโดยที่ไม่มีใครรู้ 5. ระเบิดไทบีที่ฝังอยู่ใต้เกาะจะระเบิดหรือไม่ถึงแม้ว่ากองทัพอากาศสหรัฐจะยืนยันหนักแน่นว่าระเบิดไทบี
เป็นแค่ซากอาวุธที่หลับไหลและนายกเทศมนตรีของเกาะไทบีเองก็ออกมาเสริมว่าไม่มีหลักฐานใดๆเลยว่าระเบิดไทบีจะเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมหากกระทรวงกลาโหมหรือรัฐบาลกลางกังวลจริงๆพวกเขาคงจะทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขปัญหานี้ไปนานแล้วสำหรับเขามันปลอดภัยและไม่มีอะไรต้องกังวลอย่างไรก็ตามบางคนยังคงไม่สบายใจจนกว่าระเบิดนี้จะถูกพบแต่จะเกิดอะไรขึ้นหากระเบิดไทบีมีแคปซูลพลูโทเนียมอยู่จริงแล้วเกิดระเบิดขึ้นย้อนกลับไปในปี 1946 สหรัฐเคยทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ใต้น้ำที่เกาะบิกินี่โดยแขวนระเบิดไว้ใต้เรือที่เต็มไปด้วยหมูและหนูผลลัพธ์คือสัตว์เกือบทั้งหมดตายทันทีจากแรงระเบิดและรังสีและจนถึงทุกวันนี้พื้นที่นั้นยังคงปนเปื้อนรังสีอยู่ซึ่งหากระเบิดไทบีมีแกนพลูโทเนียมและระเบิดขึ้นจริงมันจะปลดปล่อยลูกไฟที่รัศมี 1.6 กิโลเมตรรังสีความร้อนแผ่ไกลออกไปถึง 10 เท่าหรือไกลถึง 16 กิโลเมตรซึ่งแน่นอนว่าจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อสัตว์น้ำและสิ่งแวดล้อมในบริเวณดังกล่าวรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานบนเกาะไทบีแต่เนื่องจากเกาะนี้อยู่ห่างจากพรมแดนฟลอริดาเกิน 160 กิโลเมตรผู้อยู่อาศัยในฟลอริดาจึงมีความเสี่ยงน้อยมากจากผลกระทบโดยตรงของการระเบิดแม้ในปัจจุบันเรื่องราวทั้งหมดนี้จะผ่านมาแล้วถึง 67 ปีนับตั้งแต่ระเบิดไทบีจมหายไปใกล้เกาะไทบีรัฐจอร์เจียแต่ก็มีเพียงท้องทะเลเท่านั้นที่รู้ว่าระเบิดนี้ถูกซ่อนอยู่ที่ใดมันยังคงเป็นความลับที่มหาสมุทรเก็บงำไว้เหล่านักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันอาจจะฝังลึกใต้ตะกอนหนาที่ยากจะเข้าถึงขณะที่ชาวบ้านท้องถิ่นเริ่มลืมเลือนเรื่องราวไปแล้วว่ามีระเบิดกว่า 3.8 เมกะตันที่คาดว่าน่าจะฝังตัวอยู่ใกล้ตะกอนใกล้ๆกับเกาะที่พวกเขาอาศัยอยู่และใช้ชีวิตประจำวันตามปกติอีกทั้งยังได้นำเอาระเบิดไทบีมาเป็นสัญลักษณ์ท้องถิ่นร้านค้าต่างๆขายของที่ระลึกเกี่ยวกับระเบิดนี้ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์